อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาโดยยิ่งซึ่งพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะนี้อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาโดยยิ่งซึ่งพระธรรมด้วยเครื่องสักการะนี้อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาโดยยิ่งซึ่งพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะนี้อิมินาสกาเลนะมาตาปิตาคุณนังอาจาริยคุณนังอภิปูชยามะข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาโดยยิ่งซึ่งคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ด้วยเครื่องสักการะนี้มาพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกาสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามารับศีล5ว่าพร้อมกันไม่ยังคงเป็นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติสรณะกัมมนังนิธิตังปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอตินาตานัง